หือสดชื่นอะไรของเธออยู่ดีๆก็มาสูดอากาศโชว์ เปล่าครับ ผมแค่กำลังชื่นชมกลิ่นปากอันหอมสดชื่นของตัวเอง เพราะเมื่อเช้าผมแปรงฟันมาอย่างดี แหมมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมั้ง ใครเขาก็แปลงฟันกันทั้งนั้นแหละ ตื่นมาถ้าไม่แปลงนี่สิเรื่องใหญ่เพื่อนไม่คบนะบอกก่อน ใช่ครับ มันเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าไอ้แท่งพลาสติกมีขนที่เรายัดเข้าปากกันอยู่ทุกเช้าเย็นเนี่ยต้นกำเนิดของมันไม่ได้มาจากห้องแลบสะอาดหรือหมอฟันใจดี อ้าว แล้วมันมาจากไหนล่ะคะ มันมาจากสถานที่ที่สกปรกที่สุดโหดร้ายที่สุดและเหม็นเน่าที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์อังกฤษมันเกิดในคุกครับ ฮะ คุกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวของที่เราเอาเข้าปากทุกวันเนี่ยเกิดในคุกด้วยเหรอ ถูกต้องครับ และที่พีคกว่านั้นคือ มันถูกทำขึ้นมาจากขยะเหลือทิ้งในจานข้าวของนักโทษเลย อ้อยขนลุก เดี๋ยวนะคะ เธอจะบอกว่าฉันกำลังใช้นวัตกรรมของนักโทษอยู่เหรอ ใช่ครับ วันนี้ซีโร่ทูโนจะพาคุณย้อนเวลากลับไปปี 1780 ไปดูกันว่าทำไมชายคนหนึ่งถึงต้องเอากระดูกสัตว์มาแย่ปากตัวเอง และเรื่องราวนี้มันเปลี่ยนโลกของสุขอนามัยไปตลอดกาลได้ยังไง เตรียมยาสีฟันไว้ให้ดีนะครับ แล้วไปฟังกันเลย โอเค ก่อนจะไปถึงเรื่องคุกก่อน ฉันขอถามหน่อย คือก่อนหน้านั้นมนุษย์เราไม่แปลงฟันกันเหรอคะ ปากไม่เหม็นเน่ากันแย่เลยเหรอ เหม็นสิครับ เหม็นมากด้วย แล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคศตวรรษที่ 18 หรือช่วงปี 1700 เนี่ย กรุงลอนดอนไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนังนะครับ มันคือยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม คนแออัด ขยะเกลื่อนเมือง แล้วเรื่องปากท้อ เรื่องปากฟันล่ะคะ ยุคนั้นคนส่วนใหญ่เขามีวิธีทำความสะอาดฟันที่ฟังแล้วอาจจะเสียวฟันนิดนึงนะ เขาจะใช้เศษผ้าครับ เศษผ้า เอามาเช็ดถูๆเนี่ยนะคะ ใช่ครับ มักจะเป็นผ้าลินิน เอามาพันนิ้วชี้ แล้วก็จุ่มลงในผงขัดฟันสูตรโบราณ ซึ่งผงที่ว่าคือมิ้นท์หอมๆงั้นเหรอคะ ฟันไปเถอะครับ ส่วนผสมยอดฮิตคือเกลือ ผสมกับเขม่าวควัน หรือซุดที่ขูดมาจากเตาผิง หรือไม่ก็บางทีใช้เปลือกหอยบดละเอียด โอ้ยเขม่าวควันเนี่ยนะคะ เอาถ่านมาถูฟันเนี่ยนะมิน่าล่ะฟันถึงกร่อนกันหมด ใช่ครับ คือมันก็พอจะขัดคราบออกได้บ้าง แต่มันไม่ทั่วถึงซอกฟันหรอกครับ แล้วลองจินตนาการดูสิครับ เอาผ้าถูๆแล้วผ้าก็ไม่ได้สะอาดมาก อี แค่คิดภาพตามก็ขมคอแล้วค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะ จุดเปลี่ยนมันเริ่มที่ผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าวิลเลียมแอดดิสเขาเป็นคนอังกฤษ อาศัยอยู่ในย่านเคลอร์เคนเวลเขาเป็นพ่อค้าธรรมดานี่แหละครับ แต่ในปี 1780 ชีวิตเขาพลิกผันครับ เขาไม่ได้ไปรับรางวัลโนเบล แต่เขาดันไปติดคุกแทน อ้าว ไปทำอะไรผิดมาคะ ตามเอกสารประวัติศาสตร์บอกว่า เขาไปพัวพันกับเหตุการณ์จลาจลครับ หรือ Riot น่าจะเป็นการก่อความไม่สงบในย่าน Spitalfields ซึ่งตอนนั้นการเมืองลอนดอนกำลังเดือดดาลเรื่องศาสนาพอดี สรุปคือพี่แกโดนโยนเข้าซังเตที่ชื่อว่า Newgate Prison Newgate Prison ชื่อนี้คุ้นๆเหมือนในหนังเลยค่ะ ครับ เป็นคุกที่ขึ้นชื่อว่านรกบนดินของลอนดอนเลยครับ มันแออัด สกปรก เหม็นอับ เต็มไปด้วยเชื้อโรค คือถ้าคุณไม่ตายเพราะโดนประหาร ก็อาจจะตายเพราะไข้รากสารในนั้นแหละครับ โอเค สภาพเลวร้ายขนาดนั้น แล้วเขาจะมีอารมณ์มาห่วงเรื่องฟันขาวสะอาดได้ยังไงคะ นี่แหละครับคือความจีเนียสของมนุษย์ คือพอเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย กิจวัตรเดิมๆคือการเอาผ้าชุบเขม่ามาถูฟันใช่ไหม แต่คุณลองนึกภาพผ้าขี้ริ้วในคุกสิครับ ไม่นะ อย่าบอกนะว่า ใช่ครับ มันโสโครกมาก แอดดิสเขารู้สึกว่าวิธีนี้มันไม่ได้เรื่องและมันขยะแขยงเคียนทน เขาเป็นคนรักสะอาด เขาเลยนั่งคิดนอนคิดว่ามันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิวะ แล้วเขาทำยังไงคะ ในคุกไม่มี7-Eleven ให้เดินไปซื้อของนะ วันหนึ่งครับ ระหว่างที่เขากำลังเซ็งๆ เขาเหลือบไปเห็นคนกำลังกวาดพื้น เขาเห็นไม้กวาดที่กวาดฝุ่นตามพื้น แอดดิสก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้น เขาคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราย่อส่วนไม้กวาดลงมา แล้วเอามาปัดเศษอาหารตามซอกฟันแทนการเอาผ้าถูล่ะ โอ้โห คิดได้ไงคะ จากไม้กวาดสู่ปาก แต่เดี๋ยวนะ วัสดุล่ะคะ จะเอาไม้กวาดมายัดปากก็ไม่ได้นะ นี่คือช่วงเวลาแม็กไกเวอร์ของเขาเลยครับ เขาเริ่มมองหาของรอบตัว อย่างแรกคือด้ามจับ เย็นวันนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จ
เขาแอบเก็บกระดูกสัตว์ที่เหลือจากมื้ออาหารเอาไว้ครับน่าจะเป็นกระดูกท่อนขาของวัวหรือหมูชิ้นเล็กๆครับเขาเอามาล้างขัดจนสะอาดแล้วก็เจาะรูเล็กๆถี่ๆที่ปลายด้านหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ เขาเอาอะไรเจาะ ในคุกมีสว่านด้วยเหรอ ในเอกสารไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเขาไปหาเครื่องมือมาจากไหนแต่เชื่อว่าเขาคงจะไปตีสีกับผู้คุมหรือไม่ก็แอบลับเศษเหล็กมาเจาะเองความพยายามสูงมาก โอเค ได้ด้ามแล้วนะคะ แล้วขนแปลงล่ะคะ อย่าบอกนะว่าใช้ผมตัวเอง ไม่ใช่ครับผมคนมันนิ่มไปขัดไม่ออกหรอกแอดดิสไปขอหรือซื้อใต้โต๊ะขนหมูหรือพิกบริสเซลส์มาจากผู้คุมครับ ขนหมูเหรอ ใช่ครับขนแข็งๆจากคอหมูหรือขนม้าแต่ส่วนใหญ่ยุคนั้นจะใช้ขนหมูป่าครับเพราะมันแข็งและเหนียวพอเขาเอาขนหมูมามัดเป็นกระจุกเล็กๆยัดใส่รูที่เจาะไว้แล้วก็เอากาวหรือกลูหยอดปิดล็อกไว้ไม่ให้หลุด โอ้ my god นี่คือแปรงสีฟันด้ามแรกของโลกเหรอคะ กระดูกกินเหลือกับขนหมูและกาว ถูกต้องครับนั่นคือ the first modern toothbrush ที่หน้าตาคล้ายกับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่สุด แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ มันเวิร์กเหรอ เวิร์กมากครับพอเขาทำเสร็จเขาเป็นคนเดียวในคุกที่ฟันสะอาด เพื่อนนักโทษเห็นก็คงแบบเฮ้ยไอ้นั่นมันเอาอะไรแหยงปากวะ เป็นเทรนด์เซตเตอร์ในคุกซะงั้น และพอเขาพ้นโทษออกมาในปี 1780 เขาไม่รอช้าครับเขาไม่ได้กลับไปขายของเดิมแต่เขาตัดสินใจเปิดบริษัทผลิตไอ้เจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้ขายทันที เดี๋ยวนะคะ ออกมาปุ๊บตั้งโรงงานเลย มั่นใจมากนะ มั่นใจสิครับเพราะเขาพิสูจน์แล้วว่ามันดีกว่าเอาผ้าถูเกลือตั้งเยอะ เขาตั้งชื่อแบรนด์ว่า Wisdom Toothbrushes ครับ Wisdom ที่แปลว่าปัญญาเหรอคะ ใช่ครับ ประมาณว่าฉลาดเลือกต้องเลือก Wisdom อะไรทำนองนั้น ธุรกิจของเขาบูมมาก กลายเป็นสินค้าขายดีถล่มทลายในลอนดอน จากอดีตนักโทษกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยแหละครับ จนลูกสาวเขามารับช่วงต่อ กิจการก็ขยายไปทั่วโลก และที่พีคคือทุกวันนี้แบรนด์ Wisdom Toothbrushes ก็ยังอยู่นะคะ เป็นแบรนด์แปรงสีฟันที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ยังผลิตขายอยู่ในอังกฤษเลย เห็นไหมครับ จากเศษกระดูกในคุก กลายเป็นตำนานธุรกิจเฉยๆเลย แต่เดี๋ยวนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ฉันสงสัยอย่างหนึ่ง ขนหมูเนี่ยมันไม่อันตรายเหรอคะ คือหมูมันก็สกปรกนะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือจุดอ่อนใยหลวงของแปรงยุคแรกครับ ใช่ครับ ขนหมูหรือขนสัตว์ตามธรรมชาติเนี่ยมันมีปัญหาสำคัญคือ แกนมันกลวงครับ แกนกลวงแล้วไงต่อคะ พอแกนมันกลวง มันก็เก็บความชื้น แบคทีเรียก็เข้าไปปาร์ตี้กันข้างในนั้น แห้งยาก แถมใช้ไปนานๆขนก็หลุดร่วงติดคออีก อีนึกภาพแปลงฟันแล้วมีขนหมูเน่าๆหลุดคาปากไม่ไหว โลกเราทนใช้ขนหมูกันมา100 กว่าปีครับ จนกระทั่งปี 1938 พระเจ้ามาโปรดครับ บริษัทดูปองของอเมริกาได้คิดค้นวัสดุสังเคราะห์ชนิดใหม่ ที่ชื่อว่าไนลอนครับ อ๋อ ไนลอนที่เราใช้กันทุกวันนี้นี่เองค่ะ ใช่ครับ ไนลอนมันตัน ไม่กลวง แบคทีเรียสะสมยาก แห้งเร็ว และควบคุมความนุ่มแข็งได้ตามใจชอบ แปรงสีฟันไนลอนรุ่นแรกชื่อว่า Dr. West Miracle Tuft ชื่ออลังการมากค่ะ Miracle Tough แต่คุณเชื่อไหมครับ แม้จะมีแปรงไนลอนแล้ว แต่คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยแปรงฟันกันเป็นกิจวัตรครับ อ้าว ทำไมล่ะคะ มีของดีขนาดนี้แล้วด้วย มันเหมือนเป็นของฟุ่มเฟือยนิดๆ หรือเป็นเรื่องที่คนยังไม่เห็นความสำคัญ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 หรือ WW2 ครับ สงครามอีกแล้วเหรอคะ สงครามเกี่ยวอะไรกับการแปลงฟัน เกี่ยวเต็มๆครับ ตอนเกณฑ์ทหารกองทัพอเมริกันเจอปัญหาใหญ่มากครับ คือทหารเกณฑ์ฟันผุฟันเน่า จนเคี้ยวอาหารสนามหรือราชั่นไม่ได้ ป่วยเรื่องเหงือกจนรบไม่ไหว แพ้สงครามเพราะฟันผุเนี่ยนะคะ เกือบจะเป็นอย่างนั้นครับ กองทัพเลยออกกฎเหล็ก บังคับให้ทหารทุกคนต้องแปรงฟัน ถือเป็นหน้าที่ทางวินัยทหารเลย มีการแจกแปรงสีฟันเป็นยุทธภัณฑ์ประจำกาย คือต้องตื่นมาแปลงฟันพร้อมกับขัดรองเท้าคอมแบทเนี่ยนะคะ ใช่ครับ และพอสงครามจบ ทหารพวกนี้กลับบ้าน ก็เอานิสัยการแปรงฟันทุกวัน กลับไปแพร่หลายให้ลูกเมีย ให้ครอบครัว จนกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของสังคมอเมริกันและทั่วโลกในที่สุดครับ โอ้โห สรุปคือต้องขอบคุณนักโทษในคุกนิวเกตที่คิดค้นและขอบคุณกองทัพที่บังคับให้ใช้ ไม่งั้นป่านนี้เราอาจจะยังเอาผ้าถูเกลือกันอยู่นะเนี่ย
จริงครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก บางทีมันไม่ได้เกิดในห้องทดลองไฮโซเสมอไปครับ ใช่ค่ะ มันเกิดจากปัญหาและความพยายามที่จะแก้ปัญหา วิลเลียมแอดดิสอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดในชีวิต คือติดคุก แต่เขาเลือกที่จะไม่ยอมจำนนกับสภาพความเป็นอยู่ที่สกปรก เขาเลือกที่จะประดิษฐ์ทางออกขึ้นมาเอง จากเศษกระดูกเศษอาหารในคุก สู่อุตสาหกรรมพันล้าน และช่วยให้คนทั้งโลกไม่ต้องทนปวดฟัน สุดยอดจริงๆครับ ใครจะไปคิดนะ ว่าครั้งหน้าที่หยิบแปรงสีฟันขึ้นมา อาจจะต้องมองมันใหม่ด้วยความเคารพท่านแอดดิสเขานิดนึง แต่อย่าไปใช้ขนหมูแบบท่านก็พอนะครับ ใช้ไนล่อนน่ะดีแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ